เฮ้ยตัวอะไรนะนี่พวกเราเพิ่งจัดการ SCP-09 ไปได้เฮ้ยโฟนนายเห็นไหมฉันเจอตัวอะไรไม่รู้นะเราเพิ่งจัดการเอเลี่ยนกับ SCP-09 ไปทำไมฉันจำได้โอ้ไม่ตัวอะไรอะไรนะเดี๋ยวฉันจะลองดูก่อนฉันเตรียมของก่อนนะนั่นตัวอะไรอ่ะฉันเอาสไนเปอร์ก่อนฉันส่องดูก่อนมันตัวอะไรเฮ้ยไปบ้านเขาเฮ้ยมันเป็นปรีดจะมีหัวเป็นลมโพงด้วยเฮ้ยฉันเคยอ่านนะมันเป็นแบบมันเป็นกระสวยควายของเทเวอร์อินเดอร์สันเนี่ยไม่ไซเรนเฮดมันทำให้คนอยู่บนฟ้าด้วยนะนั่นมันอะไรนะจะต้องฆ่ามันเฮ้ยเพื่อนไปบ้านยังไงนั่นก่อนเราจะไปแลกจากทางนั้นถึงมันจะเสียงก็ตามเร็วหลวงปู่เกมพลังของปู่เกมมาแล้วเปิดไอโฟนฉันใช้พลังงงปู่เกมไปดูจากในนี้ก่อนเฮ้ยเสียงอะไรนะเฮ้ยมันโจมตีคนเดียวกระจกแตกไปเลยไม่น่าใช่เลยจะนุ่งจัดการมันระเบิดไปเสียงมันทำให้ฉันหูจะแตกฉันจะมาฉันต้องปาไปให้มันโดนนะฉันต้องยิงมันบานกระจกโอ้ยเสียงมันโคตรดังเลยแสบแก้วหูไอ้พวกเข้ามายิงในนี่เข้ามายิงตายไปแล้วตัวหนึ่งตายแล้วชนะด้วยช่วยมันไปแล้วด้วยนี่มันไปมาแรงไม่ยิงเบอร์ยิงเอาพีจีเฮ้ยเราทำไงดีเราต้องช่วยชาวบ้านก่อนชาวบ้านนี่เป็นไรเนี่ยลอยปากเฮ้ยชาวบ้านนี่อะไรวะตำรวจโอ้ยนายฉันสลบไปเลยเนี่ยไปได้แล้วโอ้ไอ้นี่มันเอามาอ่ะฉันก็จะบ้าล่ะมันเป็นบ้ากันหมดเลย What the fuck ตัวนั้นตัวประหลาดอีกแล้วไอ้เจ้านั่นมันมาอีกแล้วเข้าตึกเร็วไอ้พวกเข้าตึกเร็วไอ้พวกเองเข้าให้ได้ก่อนเถิดมันมาได้ยังไงเนี่ยตอนนั้นเราอุตส่าห์หนีมาได้แล้วที่บ้านเก่าเราเนี่ยตอนนั้นเราย้ายไปฉันต้องยึดสไนยิงหัวมันโอเคเดี๋ยวยิงกระจกก่อนยิงไปเลยเดี๋ยวฉันจะใช้อาพีจีก่อนดีไปก่อนอย่าเพิ่งยิงก่อนนะฉันยิงก่อนไปยังเจอมาแล้วแล้วต้องออกไปยิงจากข้างนอกมันทำมนด้วย
ปิดไอ้เลย ว้าโอ้ยพ่อตายว้า พี่ตายไปเลยบอก มันเยอะช่างของ